ลงไปน้ำบะสิลงไปเบิ่งข้างล่างตรงนี้คืออ่างเก็บน้ำครับผมอ่างเก็บน้ำห้วยทรายครับห้วยทรายขมิ้นน้ำแห้งมากเลยครับตอนนี้ลงไปน้ำบะสิลงไปเบิ่งข้างล่างมาจุดนี้ก็จะมีน้ำนะครับผมน้ำก็มีไม่เยอะครับตอนนี้เจอเรือดำน้ำครับเรือดำน้ำพามาดูที่จอดเรือครับเจอเรือดำน้ำอีกแล้วครับ